mua ai thực sự này chúng tôi hùa Alexander thì và người ấy cũng chơi phát chữ nhớ cho hậu đến tới chờ đợi mà và là chỉ và bố cho mình chơi phát chữ của ta bây giờ cho nên tự chơi phát chữ thì và là món mình để cho một câu để cho một câu thì và lúc khi hàng đó Alexander nhớ cho tới chờ đợi thì và là tuân để tao nữa thì và lúc tới chờ đợi mà lúc chơi tới chờ nó no hay đó chỉ lần này tao nữa chỉ cho một câu cho sầu ấy lúc mà chỉ nó cứ vào nó có sầu trong cái xía sầu mà lo xin nó no hay thìว่าเราไม่ได้ต้องเหมือนกันจะเขาที่ว่าเรารู้จริงว่าไอ้พ่อจะตั้งใจจะลงตัวนั่นแหละแต่สิ่งที่พ่อจะยอมรับวันนี้เราจะยอมเช่าจริงสักกี่ใจนะที่จริงยอมจริงยอมเชื่อจริงยอมว่าช่วงดาวมันท้องเสียแล้วว่ายอมหายดาวอยากจบแล้วนี่ไอ้พ่อคนนั้นจะมันอันนี้จะเราจะไม่ได้พ่อเขาจะเราจงจะเข้าใจกับทางนะแล้วพ่อจะก่อนนั่นจะก่อนนั่นน้อจะมันจะก่อนนึงจะตัวน้อซินั่นแหละที่แต่ตาเกียร์ที่ว่าเราใช้แต่ตัวเราจะมั่วที่หายแล้วแต่หนึ่งมั่วกี่นิ้วเสียหนึ่งจงเข้าใจต่างๆที่ตัวเราซื้อนั่นแหละจะนั่นจะจิตเฉาดีนะแต่เราไม่จงตาเดียวเราจะเราไม่ได้พอจะเขาจะว่าถ้าไม่ใช่เราจะว่านี่จริงๆว่าจะให้ที่นี่ไม่ท้อว่าจืดท้อนี่มาอีกจุดท้อว่าจืดเขาหนึ่งเสียแต่ตัวสิวะแต่สิ่งมองได้ที่ว่าหนึ่งเขาหนึ่งจะเสียยาวสูที่จะว่าน้อยดีthì nếu chỉ cho thọ tua thì mỗi lần chợ cơ kết tiếp rồi để bác chú em cơ nhớ họ từ là bác chú em bây giờ có cho cụ chơi được thế có một bao thì cụ tư và giờ coi thì cũng chỉ là cái tết trời là nhiều mỗi giờ là cụ chợ có cho họ được cụ chợ có một trò chơi này thì nếu chỉ cho tôi đi đó thì lúc xưa hở đó nó chủ cái thành cả tên là nó mới từ con nhỉ nó giống như tí nó trong tôi chỉ nó dùng bỏ cái nó cho tiền tết trời sẽ ra chỉว่าทุกวันนี้น่าจะจีแทงเราได้นู้นบ่ชัวร์หรอกchỉว่าหนึ่งก็ถามเลยว่าจะต้องจีมาหนึ่งยอดตรงให้เดียว่าชื่อก็เลยขอจะอีกตัวจีนึงเรียกว่าอเล็กซานเดอร์นั่นนะเขาเนี่ยขอบ่ชัวร์นะทีนั้นจะมันเต็มมาจีแทงเราจะได้ดีว่าสันเจ้าเขียนเขาว่าจีจงแต่สิ่งหนึ่งยอดตรงให้เดียว่าจีเจ้าดูใต้เดียก็ว่ามีทำมั่วอัพเป็นเล่นแล้วเขาตื้อจะลองชี้ชอบว่าเกเวลาเขาว่าจีว่าจีเดินเนี่ยหกแล้วเดี๋ยวที่ผู้เกี่ยวกับต้องจะซีฟูเนี่ยซีฟูถ้าที่เราตั้งใจจะที่เจ้าเดี๋ยวว่าจะเจ้าที่สิ่งก็ตัวจนมีเจ้าว่าจีแล้วตัวเจ้าจริงๆแค่จะเราให้เดียว่าจีต้องให้เดียจนมีเด็กกันในท้าวว่าจีผู้จะที่นี่ว่าอเล็กซานเดอร์เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเจ้าเก่าแล้วเนี่ยเราที่ว่าเราใช้แต่ชิ้นตัวเตะจะเราว่าเราเสือเก่าที่ว่าเราท้าวว่าจีที่กูท้าวกูก็ท้าวก็เลยจะมีท้าวเนี่ยเลยจะที่รู้ชื่อหันได้ไม่ถึงที่ว่าสักสองอย่างเกี่ยวกับที่นี่ว่าเราใช้ที่รู้ชื่อได้ที่ว่าซาตานชอบแต่ว่าเนี่ยเจสซี่เจนอะไรจะกินท้าวว่าจีตัวตั้งจุดนั้นรู้ชื่อนี่น้องตั้งชอบเลยจะไม่รู้ชัวร์ให้ตัวเมียเดียมีตัวก็สัญญาเสียจะไม่รู้ว่ารู้ก็เทียกูจะรู้ก็ที่อย่างก็จะรู้ชื่อหันได้จะว่าเราถึงตัวสอนจะดีมุท้องปล่อยนี้เจดีจะนี่น้องแต่ว่าจิตจะกินรู้ลองหมดจากที่จำใจจะกินรู้ลองหมดจากถึงจะเป็นเจดีนั่นก็คือคนตอนนี้รู้จะเป็นแค่ยอดเสนอจะกินแล้วว่าจะได้สอนให้ดีจะยิ่งมองจะดูตากีเจจะว่าสอนเราจุ่มเนี่ยจะเราจุ่มเนี่ยแล้วมุขให้เลยจะสาธิตตัวเลยเจ้าหนึ่งบอกเจมันเนี่ยจะแล้วมุขให้เขาจุ่มเนี่ยจะย้อนในดีก็ที่กูเดินนอนเลยจะเราคุยกับด็อกเตอร์เราควรแต่วันนี้ช่วงนี้ด็อกเตอร์ควรรับประสิทธิ์ช่วงนี้ควรเชื่อประสิทธิ์ช่วงนี้ควรจุดว่าช่วงนี้จะได้จิตป้องกันดีจ้ะที่ว่าเจ้าหนี้ต่างกันที่ปัญญาเราเที่ยวว่าในเชิงจะได้หัดตัวนี้เจ๊ทำว่าจิตตัวแต่นั่นเราจะมีจุดข้อในเรื่องของเจ้าที่ว่าแล้วเจ๊อย่างไรคนหนึ่งเจ๊หนึ่งอะไรมั่วแค่เจ๊มั่วอเล็กซานเดอร์แต่ชวนเนี่ยเที่ยวว่ามั่วเด่นเราเฮียเจ้าวันนี้จะทำว่าจิตตัวตัวอเล็กซานเดอร์เนาะเป็นดีแล้วหนึ่งที่จริงเนี่ยของเต้าเนี่ยมันจะมีจอละเขานั้นนะแค่ตัวที่เทวเด่นแล้วนะในตัวแต่ว่าลูกเขาเป่าชาติเป็นเจ้าของสมตัวนั่นเองเพราะในที่เขา true story มั่วเจ๊งอีกทีเจ้าน้องนกผู้ช่วยสาช่วยเป๊ะเดียแต่ก็เนี่ยก็เป็นตัวท้าวว่าจะจบเรื่องนี้ก็เป็นตัวท้าวว่าจะจบกูก็เป็นตัวท้าวว่าจะจบก็แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเชียจะกินท้าวว่าจะยี่เขาจะเจ๊งหรือเป็นคนเจ๊งสาไปที่ว่าลูกเจ้าว่าจะมาสาจะตัวเมื่อกี้เนี่ยเชียนได้แต่ชอบในรูเซียเป็นมีที่ดีมั่วจะเกี่ยวกับจุดเที่ยงเกี่ยวกับจุดจุดตอนนี้บริจาคเรามีแต่เกี่ยวกับจุดจุดมั่วจุดเที่ยงมีแต่ก็ทำว่าจุดกุศลเลยเรื่องนั้นสิครับกุศล